ปั๊บรับครับปั๊บระวังค่ะลูกเอาข้าวเปล่าเนี่ยข้าวเปล่าสัก ก็สวยจานหนึ่งครับก็สวยจานหนึ่ง ข้าวสวย ต่อจานเดียวนะครับ ชื่อ ป้ามากินของหนูครับฮะ